เก็บเห็ดครับเก็บเห็ดมื้อนี้เห็ดกันนะหมานบ่นี่แหละครับได้น้อยยังมันได้ขึ้นมาครับผมได้แล้วครับไปติดตามเลยครับเด้อโอ้มาถึงมาหาเห็ดปวกเห็ดดินหน่อยบ่เอาดอกไปเฮาไปต่อแดงถ่ายคลิปก่อนนะครับเก็บเห็ดเฮามื้อนี้เนาะเห็ดไข่ใส่เนาะมืดจังวันนี้เป็นยังเป็นยังแค่ผมมึงที่ชมว่าเห็นไหมนี่มันในยูทูบเขาถึงวันนี้คือสิตัวเปียบกูเลยวะเขาถึงวันวะจากว่ามึงไปคุณแย่ไผ่ไหนยูทูบอ่ะน่ะฮะของไผ่พอแล้วครับพอแล้วจุ่มนึงโอ้ยังไม่ต่ำพอดีวะพอแล้วครับพอแล้วเบ็ดไข่ครับเบ็ดไข่โอ้2 อันเลยตัวนี้ไหม2 อันครับ2 อันโอ้ยังงามเลยวะพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วพี่น้องงามเลยครับผมเดี๋ยว2 อันมันหลุ่มพอดีวะมือต่ำหักวะนี่กว่าวะหากันพุกเลยไปต่อมาต่อหาเห็ดบ่ได้จังว่าเนี่ยโอ้เห็ดตายเบียร์ก็เอาหาเห็ดไข่ครับบ่เห็ดตายเบียร์ครับนี่เป็นแปลนนึงตัวนี้ไหมเดี๋ยวสูบแล้วครับพี่น้องตามเถอะโอ้ยหกแห่งเลยม้าน้ำเพลินคือแบบครับโอ้ยโมเมนต์เจ้าทินเป็นท่ามากับม้าน้ำเพลินครับผมไอพิมพ์เตรียมตาไปไอพิมพ์มาโอ้ยอย่าว่าพอสูบเสด็จเตรียมตาเหรอเนี่ยปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วดอกหน่อยเดี๋ยวงานไกลไปอย่างนี่แหละเดี๋ยวถือว่าได้นี่ยังนี่เห็นไว้ข้างไหนล่ะหลงเพิ่นได้แดงนี่ไว้ข้างไหนวะไปหารถถึงเขาในซูเปอร์ตัมมันจำบ่ได้จำบ่ได้หลงไอ้แดงหลงตัวบ้านอื่นได้นี่โอ้ก็ร่างหาเห็ดไว้กับหลงเขาแบบไปน้ำเพิ่นละเย็นมันกินไปขวายยำเราแต่นี่เห็นทั้งไหนวะเห็นนึงใส่แมนเห็ดหน่อยไม่กองคนบอกเด้อผมเอาแต่เห็ดไข่อย่างเดียวฮะผู้ใดโอ้บ่ทันพอสูบเลยทำนี่ยิ่งออกแลเดียวตัวแดงเดี๋ยวออกหลายๆเดี๋ยวกูพามาเก็บโอ้มึงไปยังเหียบเลย
ห่างๆนี่เงี้ยว่าไอ้ซุปน้อยๆนี่ล่ะซุปน้อยๆแล้วป้าเพิ่นไปเอาไหนมาพงมีกองมาเต็มกระตาเลยแม่อ่อนซ้อนเพิ่นเด้อมาพร้อมกันนี่แม่มาพร้อมกันแม่มาก่อนนี่เห็นมันบ่โอ้สิแม่นท่านน่ะเพราะผมย่างขึ้นมาเพิ่นได้เต็มถุงแล้วแม่พ่อใหญ่อันนั้นแม่หัวเพิ่นนั่นแม่แสดงว่าเพิ่นมาก่อนเฮาโดนเติบเลยเนาะท่านน่ะเนาะอืมที่นู้นน่ะที่นู้นน่ะห้างเขาลวดแม่นอีก2-3 มื้อนี่เฮ็ดมันเริ่มออกคักแล้วนี่เนาะเพิ่นได้แม่นครับมันบอกทั่วไปมันเป็นหม่องเนาะผู้ใดตำก็ได้ล่ะได้บ่แดงมันมีกินนู้นแดงสิแดงผู้ใดกินนู้นดำบ่เอาเด้อ บ่ดี โอ้ได้กินเลยจังนะรับมาเท่าตัวสิเด้อมันบ่ได้อยู่เป็นกลุ่ม น้องเขาเดี๋ยวบ่เสียเบิ่งนี่เนี่ยเบิ่ง โอ้ เป็นบ้านเฮาจังหลายตัว เขาไปขุดเอามื้อนี้ตัวนี้นะ ก็คือเอาเนี่ยแหละ โอ้บ่ต้องขุดยากตัวซั่นน่ะ ใต้กับห้องเดียวกัน ไปขุดง่ายๆนี่ บ้านเฮาก็ไม่ได้ใส่อะไรมันหลายเป็นนู้นแดงไงเห็นทางใดล่ะแดงเสียงไม่ใหญ่ยังอ่ะน่ะมีคุ้นเด้อมีคุ้นไม่ใหญ่ทีเด้อป้ามีกองก็ได้หลายแท้โอ้กับเพิ่นเทียนเนาะเด้กับของยางเล่นซื่อเนาะข
ของกับม้าซื่อๆเนาะม้าน้ำเพิ่นไหวมวนๆซื่องานยังไงนี่เห็นอยู่ข้างในระบาดเนี่ยนี่เห็นเห็นแล้วเรื่องใดบ่ได้ห้องกับมันเนาะห้องก็ได้เนาะแดงบ่ได้มองหันนะมองหันเราได้หลายบ่ถามว่าบนเทียนตายอ่ะนะตาดีก็ได้แล้วเนาะตาบดีในย่างกายที่เขาน่ะเห็นบ่ไอ้ไม่มันหลายเขาวันเทียนนะโอ้มีแดงได้กินน่ะไม่กินนู้นคักๆเลยได้กินไม่กินนู้นคักๆเลยเราเป็นเกี้ยงไอ้เตี่ยไม่ได้สูบปากแดงเขาหมดเนี่ยโอ้ยไขวันจะพอกินมาแดงครับนี่เป็นแดดเดียวนึงนี่มันแกงไอ้แดงไม่แซ่บตำเจียวไหมตำเจียวนะได้หลายๆก่อนเดี๋ยวได้อีกก่อนจะ2 ดอกก็พอแล้วได้จะ2 ดอกนะผัดหมดโอ้ยสวัสดีแล้วแดงก็ได้กลับ3 ทุ่มหมดแล้วร้อยกินว่าน่ะฮะบอกคงโมมีว่ะไม่กินกับกูก็ได้เขานะนี่ก็เขาอยู่ต่ำเดี๋ยวครับหน่อยดอกจุ่มหน่อยใช่เรื่อยๆครับเรื่อยๆแล้วก็ได้เอง
คนหลายตัวเห็ด